เขาทำอะไรคะพ่อรอเบิ่งกันเองดีกว่านะ แล้วมีหมาที่จอดตรงนั้น ดูเจ้าโจรปอดแหกนั่นดิเจ้าโจรโสโครกเจ้าตัวสกังตับเหลืองเอ้ยลูกแคทลูกไปฟังใครพูดมาจากไหนต้องไม่ใช่จากแม่แน่นอนระวังหมาน้อยอย่าห่วงเรเพนนี่เขาจัดการเจ้าเล่นได้แน่เขาจัดการได้แน่ลักกี้ลงมาอย่าบังสิแม่คะให้เขาลงทีเร็วสิลักกี้ลงมาสิจ๊ะยิงพลาดห่างตั้งเป็นไม่โง่จริงๆหนูหิวจังค่ะแม่หนูหิวจังโลรี่ลูกจะพึ่งเขมือบช้างไปนะแต่หนูหิวจัง